Low voltage. โอเคครับ Low voltage. Low voltage. Low voltage. Low บอมเห็นตัวใช่ low voltage. พี่ตาเขาเห็นผมนะครับ ตั้งทีตั้งแถวจะไปหาพี่แท็กซ้ายสุดพี่ ตร แท็ก งไหนขึ้นได้เปรียบไอ้บอมออกหน่อย ขึ้นมุมดีกว่า ตรงนี้ไม่ไหวอ่ะ ขึ้นมุมดีกว่าปะ ขึ้นฝั่งไหนนี่ตรงนี้ ทีนี้บ้านข้างหลังครับสไนเปอร์จะมีอยู่ชั้น3ตัวหนึ่งข้างหลังเลยสไนเปอร์โอเค โอเคครับงั้นเอาไงวะ ออกปะ เราขึ้นไปคุกกับชั้น2ดีกว่าปะ ไปนี่ดีกว่า ฮะ ซ้ายสุดดีกว่าสุดขวาสุดอะ ไหน สุดขวาสุดดีกว่าปะ ไปดีปะบอมบุกขึ้นมาได้ระวัง1 นาฬิกา 12 นาฬิกาตึกนี้ก็มีอ่ะตึกนู้นก็เห็นตึกไม้ก็เห็นนะระวังพุ่งไม้ข้างล่างเนี่ยตึกนี้สองคนนะสไนเปอร์ตัวเขาพอดี บอมมานี่สไนเปอร์นี่น่ะบอม ผ่าน1 2 3ผ่าน บอมเก็บข้าวออกกระเบียงมานี่พี่โทษครับผ่านนะครับเก็บไปเยอะเลยเดี๋ยวไปคิดหน้าตาฝั่งโน้นนะร้านกลางเนี่ยพวกเรานะร้านกลางพวกเราชั้น3มีโล่ครับไอ้บอมสไนต้องมองต่ำครับมันมีโล่ขวางหน้าต่างชั้น3อยู่ที่ตรงนี้ครับหน้าต่างชั้น3มันมีโล่อยู่ที่เห็นไหมครับ นี่มึงต้องการอะไรที มันมีโล่อยู่ที่หน้าต่างชั้น เห็น 3 แล้วโอเค แอบดูดิหันไปทางตึกอ่ะก้มลงหน่อยเดี๋ยวเห็นปะน่าจะถึงอ่ะพี่น่าจะติดโล่ไอ้บอมไปเช็คสไนเปอร์ทางโน้นหน่อย สีอะไรกันไม่รู้ ผมลอง สีแดงป่ะ น่าจะไม่ใช่ครับ มันเล็งอะไรนะเรานะไม่มีโล่เว้ยเดี๋ยวคงทำโล่ไงคุณอยู่ชั้น3จะยิงมือถือแล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้น3ครับพี่ ใช่ น่าจะไม่โดนครับตรงนี้ชั้น3เป็นไงครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเองครับ